ร้านอะไรนะอินเทียสั่งมามีแต่ไก่นะเข้ามา2 10 นายไปที่นั่นสบายจะนี่ดูทีเวลาก้อนสูงสุด600,000 บาทเช่นกันกรณีเสียชีวิตใน2 ปีแรกจะได้รับเงินเท่ากับแต่ถ้าไม่เป็นอะไรดีที่สุดนี่ตัวโกโก้แล้วหลายคนที่มีเครื่องดื่มทุกวันทำให้บอกว่าเสียสุขภาพจากตรงนี้เลข0ตัวโตค่ะคุณผู้ชม5ดื่มโกโก้เซราเชอรี่สารสกัดจากถั่วขาวรวมทั้งหลายก็มันเรียบร้อยเลยนะวันนี้ขออนุญาตนะครับดื่มแบบเย็นสักนิดหนึ่งอร่อยมากพี่ปูเนี่ยตัวนี้เขาช่วยนะคะทำให้เรื่องของการขับถ่ายดีปากของตรงน้ำร้อนคุณภาพเลยค่ะบ้านน่ะ ทหารที่แย่งทรัพย์สิน ไหนแอปอ่ะ แต่พวกเขาไม่ทำอะไร ต่อสัญญาแล้วเดิมทุกปีโควิดไงหลอกตัวดีแล้วก็หนีต่อไปคุณทำยังไงยังวนรับทราบตัวถ้าเป็นนายท่านของข้าเป็นเหมือนญาติของข้าพอใจยังตอนที่ท่านยื่นการตัดสินใจ แม่งนิสัยเสียไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันก็ตีหน้าเศร้าเลยชิวท้อที่วันศุกร์ไปก่อนแล้วข้าวเสี่ยงหรือหลังจับแจ้งแต่ความดีพระสำนักไม่ว่าอะไรเอาเถอะดูแลตัวเองให้ดีถามมันก็รู้ ข้าขอถามตาบาดไหม มันเครียดอ่ะมัน หายหมดก็ดีใจ ทำได้ไงอย่างนี้แม่งเขาจะทำตามเราก่อนเราก็ว่า
ทองหยอดฝอยทองกัน โกโก้ที่อื่นอาจจะมีแก้ว50-60นะคะ แต่ซื้อที่เราให้เพิ่มเติมไปด้วยนะคะสำหรับการต้มน้ำร้อนโอ้โหจุ2-3 ลิตรไปซื้อข้างนอกนะคะคุณผู้ชมมีจ่ายละ990 บาทผสม200คุณต้องออกคุณต้อง ตายเฮียตายแม่งเฮียเอง เราให้อย่างน้อยเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยคือเราเนี่ยไม่สามารถกินคอลลาเจนได้ทุกวันตอนไหนที่เรากินเจเราก็หยุดกินคอลลาเจนพอหยุดกิน สวัสดีครับ วันนี้ เค้กเป็นเซตนะคะ4 ลูก5แบบลูกละ20ใส่ลูกไม่กินเดี๋ยวนี้เขากินได้เนี่ย